오늘 좀 성경 봉독이 좀 길었는데요. วันนี้ข้อพระคัมภีร์อ่านนานอยู่นะครับ 평상시에도 성경을 많이 보시기 바랍니다. ขอให้วันธรรมดาของเราก็อ่านพระคัมภีร์เยอะๆเหมือนกันนะครับ 우리 같이 동영상으로 예배드리시는 분들과 함께 마태복음 16장 16절의 말씀으로 신앙을 확신하도록 ขอให้เราสร้าง 하겠습니다. ภาพความเชื่อด้วยกันครับในมัทธิวบทที่16ข้อ16ว่า 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 ขอให้เรา 바랍니다. ทักทายกับคนข้างๆของเราครับ 세상에 구별된 증거가 예배의 자리입니다. หลักฐานที่เราแยกแยะถูกหลักฐานที่เราแตกต่างจากโลกคือเราอยู่ในที่นมัสการอาเมน 하나님이 여러분들을 세상과 구별시키셨어요. พระเจ้าทรงเลือกให้เรานั้นแตกต่างจากโลกใบนี้ครับ 그 증거가 หลักฐานนั้นคืออะไร 여러분들이 이 예배의 자리에 나오신 겁니다. คือการที่เรามาอยู่ในที่ที่ถวายการนมัสการแด่พระเจ้าครับ 여러분이 정말 이 예배가 뭔지를 아신다면요. ถ้าทุกท่านรู้ว่าการนมัสการคืออะไร 처음에는 좀 눈에 안 보일 ตอน 거예요. แรกอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาครับ 그러나 그 격차는 แต่ว่าความแตกต่างนั้น 점점 크게 벌어질 겁니다. มันจะห่างไปเรื่อย 그래야 여러분이요 예배에 승리하신 걸 체험하시는 거예요. ๆเราถึงจะมีประสบการณ์กับการที่เรามีชัยชนะในการนมัสการ 오늘 제목이 하나님이 주신 응답 사무엘입니다. ทุกท่านครับหัวข้อในวันนี้คือซามูเอลคำตอบที่พระเจ้าทรงประทานให้ 그러니까 사무엘의 뜻이 뭐냐? ความหมายของคำว่าซามูเอลคืออะไร 응답으로 사무엘이 하나님의 응답으로 사무엘이 태어난 거예요. คือโดยผ่านคำตอบที่พระเจ้ามอบให้ซามูเอลได้เกิดขึ้น 하나님이 주신 응답이 사무엘이라면 เพราะฉะนั้นถ้าคำตอบที่พระเจ้าทรงประทานให้คือซามูเอล 그 응답은 사무엘만 받는 것이 아니라 คำตอบนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ซามูเอลเท่านั้นครับที่ได้รับ 하나님이 주신 응답 거기에 여러분들의 이름이 들어가야 돼요. แต่ว่าในชื่อนั้นต้องเป็นชื่อของเราที่อยู่ครับ 그게 믿음입니다. แล้วนั่นคือความเชื่อ 그 믿음을 갖고 나오신 거예요. แล้วเราต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยความเชื่อนี้ครับ 그래서 사무엘이 하나님으로부터 응답을 받았다면 เพราะฉะนั้นถ้าซามูเอลได้รับคำตอบที่มาจากพระเจ้า 그리고 그 사실을 진짜 믿는다면 และถ้าเราเชื่อในความจริงในเรื่องนี้จริง 여러분들은 하나님에게 응답을 받으신 줄 이미 받으신 줄 믿으시기 ๆนั่นหมาย 바랍니다. ความว่าขอให้เราเชื่อครับว่าเราได้รับคำตอบนี้เรียบร้อยแล้ว 그거를 오늘 말씀을 통해서 확인하도록 แล้ววัน 하겠습니다. นี้เราจะยืนยันความจริงในเรื่องนี้โดยผ่านพระวจนะคำครับ 그래서 서론적으로요. ในบทนำนี้ 여러분들은 창조주 하나님을 어떻게 ทุก 아십니까? ท่านรู้จักพระเจ้าผู้ทรงสร้างอย่างไรครับ 쉽게 얘기하면 ถ้าพูดง่าย 창조주 하나님이라는 것은 ๆ การที่บอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงสร้าง 모든 피조물의 นั่นหมาย 주인입니다. ความว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่งทรงสร้าง 그래서 우리 피조물한테 창조주는 절대적이에요. เพราะฉะนั้นสำหรับสิ่งทรงสร้างอย่างเราแล้วพระเจ้าผู้ทรงสร้างนั้นคือโดยเด็ดขาด 그럼 우리 피조물에게 있어서 하나님만 절대적이냐? งั้นมีเพียงแค่สิ่งทรงสร้างหรือเปล่าที่มองเห็นว่าพระเจ้าผู้ทรงสร้างนั้นเป็นโดยเด็ดขาดของเขา 하나님에게 있어서 피조물도 또한 สำ 절대적입니다. หรับพระเจ้าเป็นผู้ทรงสร้างก็เช่นเดียวกันครับสิ่งทรงสร้างก็โดยเด็ดขาดจำเป็นสำหรับพระองค์ 창조주가 없는 피조물이 없듯이 ไม่มีสิ่งทรงสร้างไหนที่ไม่มีพระเจ้าผู้ทรงสร้าง 피조물이 없는 창조주도 존재할 이유가 없어요. ผู้ทรงสร้างที่ปราศจากสิ่งทรงสร้างก็ไม่จำเป็นต้องมีตัวตนอยู่เช่นกันครับ 그래서 하나님이 우리를 피조물로 삼으셨다는 เพ 것은 ราะฉะนั้นการที่บอกว่าพระเจ้าทรงให้เราเป็นสิ่งทรงสร้าง 우리가 하나님이 될 수는 없지만 하나님과 같은 수준으로 우리를 만드신 นั่น 겁니다. หมายความว่าเราไม่สามารถเป็นพระเจ้าได้ก็จริง แต่พระเจ้าสร้างเราให้อยู่ในระดับเดียวกับพระเจ้า 그 증거가요. แล้วหลักฐานนี้ครับ 모든 피조물을 위해서 마지막 지은 우리 인간 곧 하나님의 형상입니다. คือทุกสิ่งทรงสร้างมีไว้เพื่อพระฉายาของพระเจ้าที่เป็นมนุษย์ 우리가 그 사실을 믿는 게 เรา 시작이에요. เชื่อในความจริงในเรื่องนี้นี่คือจุดเริ่มต้น 어떻게 우리가 하나님의 형상을 닮을 수 เราจะ 있습니까? เป็นพระฉายาของพระเจ้าได้ยังไงครับ 그건 창조주의 절대적인 주인된 권리죠. นั่นคือสิทธิอำนาจโดยเด็ดขาดของพระเจ้าผู้ทรงสร้างที่เป็นเจ้าของ 그 오리지널 시작이 누구냐? 그분이 และ 그리스도입니다. ออริจินอลรูปแบบแรกคืออะไร คือพระคริสต์ครับ 하나님이 그리스도를 창조하신 게 아니라 그리스도는 처음부터 그리스도로 계신 พ 거예요. ระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างพระคริสต์แต่พระคริสต์ทรงอยู่เป็นพระคริสต์ตั้งแต่แรกแล้ว 그분이 곧 그 그리스도가 곧 성삼위일체 하나님의 비밀인 และ 겁니다. พระคริสต์นั้นทรงเป็นความล้ำลึกของพระเจ้าตรีเอกานุภาพครับ
그래서 우리 그 창조주 하나님을 우리가 뭐라고 부르느냐? 언약의 하나님이라고 부르는 และเรา 거예요. เรียกพระเจ้าผู้ทรงสร้างว่าอะไรเป็นพระเจ้าแห่งพันธสัญญา 그래서 우리가 언약이라는 것은 곧 하나님입니다. พันธสัญญานั้นหมายถึงพระเจ้าครับ 저와 여러분들이 언약을 알았다? เรารู้จักพันธสัญญา 하나님을 안 거예요. นั่นหมายความว่าเรารู้จักพระเจ้า 하나님을 아는데 언약을 모른다? ถ้าเรารู้จักพระเจ้าแต่ไม่รู้จักพันธสัญญา 그건 하나님을 모르는 นั่นหมายความว่าเรา 겁니다. ไม่รู้จักพระเจ้าเหมือนกัน 그래서 우리가 언약을 붙잡았다? งั้นถ้าเราบอกว่าเรายึดพันธสัญญา 절대자 하나님을 붙잡은 นั่นหมาย 거예요. ความว่าเรายึดพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ 근데 중요한 것이 뭐냐? แล้วสิ่งที่สำคัญนั้นคืออะไร 하나님에게 있어서 언약은요, สำหรับพระเจ้าและพันธสัญญา 언제든지 완료형이에요. คือรูปแบบที่สมบูรณ์เสมอ 하나님은 언약을 말씀하시는 순간 그 언약은 성취된 เพราะ 거예요. ว่าในตอนที่พระเจ้าทรงตัดพันธสัญญาตอนนั้นคือสำเร็จแล้วครับ 그분이 창조주 แล้วพระอง 하나님입니다. ค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้าง 여호수아서 1장 3절에 보니까 ในโยชูวาบทที่1ข้อ 모세가 죽은 후에 두려워하고 있는 모세가 죽은 후에 여호수아에게 뭐라고 말씀하신 3 거죠? หลังจากที่โมเสสตายไปแล้วโยชูวาที่กำลังอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัวพระเจ้าไปหาเขาและตรัสว่าอะไรครับ 내가 모세에게 말한 바와 같이 เหมือนกับที่เราบอกไว้แก่โมเสส 너에게도 말하는데 เราจะตรัสแก่เจ้า 네가 밟는 모든 땅을 แผ่นดินที่เจ้าเหยียบทั้งหมด 내가 내게 주겠다가 아니라 주었노라 พระเจ้าไม่ 했습니다. ได้บอกว่าเราจะให้นะครับแต่พระเจ้าบอกว่าเราให้ไว้แก่เจ้าแล้ว 이미 주었다는 นั่น 거예요. หมายความว่าให้ไปแล้วครับ 그래서 하나님의 언약은 เพ 완료형입니다. ราะฉะนั้นพันธสัญญาของพระเจ้าเป็นรูปแบบที่สมบูรณ์ 그때 당시 그 말을 받은 여호수아에게는요, 완료형이 아니라 미래형이죠. แต่สำหรับโยชูวาที่รับพันธสัญญานั้นมา ไม่ใช่รูปแบบที่สมบูรณ์แต่เป็นรูปแบบของอนาคต 아직 밟지 เพราะ 않았는데요. ว่าเขายังไม่ได้ไปเหยียบครับ 앞으로 밟는 땅을 주겠다는 แต่ 겁니다. พระเจ้าบอกแล้วว่าให้แผ่นดินที่เราเหยียบเรียบร้อยแล้ว 주었다는 겁니다. ให้มาแล้ว 그걸 믿고 나가려는 และ 겁니다. ให้เราเชื่อสิ่งนี้และเดินออกไป 그걸 똑같이 하신 말씀이 누구냐? แล้วพระองค์ทรงตรัสเหมือนกันเลยครับกับใคร 예수님께서 마지막 하신 말씀이에요. พระเยซูตรัสครั้งสุดท้ายครับ 오직 성령이 너에게 임하시면 너희가 권능을 받고 เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน ท่านจะได้รับพระราชทานฤทธิ์เดช 예루살렘과 온 유대와 사마리아 땅까지 이르러 내 증인이 และ 되리라. จะเป็นพยานฝ่ายเราทุกแคว้นยูเดียสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก 하나님이신 예수님이 그 언약에 대해서 완료형으로 말씀하신 พ 거지요. ระเยซูผู้ทรงเป็นพระเจ้าทรงตรัสพันธสัญญานี้ในรูปแบบที่สมบูรณ์ 물론 저와 여러분들에게는 아직까지도 미래입니다. แน่นอนครับว่าสำหรับเราแล้วมันคือรูปแบบของอนาคตครับ 그러나 시간적으로는 미래지만 믿음으로는 แต่ 완료예요. ว่าในช่วงเวลามันคืออนาคตแต่โดยความเชื่อมันสำเร็จแล้วครับ 단지 그 믿음이 เพียงแค่ความเชื่อนั้น 실제 믿음이냐 착각된 믿음이냐 เป็น 이겁니다. ความเชื่อที่แท้จริงหรือเป็นความเชื่อที่เราคิดไปเอง 그 증거가 뭐냐? หลักฐานนั้นคืออะไร 그 증거가 우리가 매일 듣는 아브라함의 หลั 하나님입니다. กฐานคือคำว่าพระเจ้าของอับราฮัมที่เราฟังอยู่ทุกวันครับ 아브라함의 아버지 데라가요. 아브라함의 이름을 지어줬어요. เทลาที่เป็นพ่อของอับราฮัมนะครับเขาได้ตั้งชื่อให้ว่าอับราม 아브라함입니다. 아브라함. ว่าอับราม 그 뜻이 뭐냐? แล้วชื่อของเขาหมายถึงอะไร 너는 존귀한 아버지가 되라. 너는 고귀한 아버지가 되라는 거예요. ว่าเธอจะเป็นพ่อผู้สูงศักดิ์เป็นเธอจะเป็นพ่อที่มีเกียรติ 태어날 때부터 그 이름을 갖고 태어났는데 ตั้งแต่เกิดมาเขามีชื่อแบบนั้น 주변에 다른 친척들은 다 자식이 แต่ 있는데 เครือญาติทั้งหมดของเขามีลูกกันหมดแล้ว 존귀한 아버지, 고귀한 아버지가 돼야 되는데 자식이 없는 เขา 겁니다. ต้องเป็นพ่อที่สูงศักดิ์เป็นพ่อที่มีเกียรติแต่กลับไม่มีลูกสักคน 아버지가 되려면 자식이 ถ้า 있어야죠. จะเป็นพ่อก็ต้องมีลูกถูกไหมครับ 근데 자식이 없는 แต่เขา 겁니다. กลับไม่มีลูก 그때 하나님께서 แล้วในตอนนั้นเอง 아브라함을 불러서요. พระเจ้าทรงเรียกอับราม 이름을 더 이상 너는 아브라함이라고 하지 말고 아브라함이라고 하라. และทรงตรัสคำว่าตั้งแต่นี้ไปเจ้าจะไม่ได้ชื่ออับรามอีกต่อไป ให้เจ้าใช้คำว่าอับราฮัม 한 가문에 그냥 고귀하고 존귀한 아버지라고 친아버지는 그렇게 이름을 지어줬는데요. พ่อแท้ๆของเขาตั้งชื่อให้เขานั้นเป็นพ่อที่สูงศักดิ์และมีเกียรติในสายตระกูล 하나님은 뭐라고 แต่ 말씀하십니까? พระเจ้าตรัสว่าอะไรครับ 내가 너를 열국의 아비가 되게 하리라. เราจะให้เจ้าเป็นบิดาของทุกชนชาติ 아니 자식이 하나도 없는데 열국의 아비를 되게 하겠다는 겁니다. ว่าไม่มีลูกแม้แต่คนเดียวแต่พระเจ้าบอกว่าจะเป็นบิดาแห่งชนชาติ 그 말씀하신 이유가 แล้ว 뭐죠? เหตุผลที่พระองค์ทรงตรัสเรื่องนี้คืออะไรครับ 너희 육신의 아버지가 어릴 때서부터 지어준 그 이름 ว่าชื่อของเจ้าที่พ่อของเจ้านั้นตั้งให้
아직도 성취되지 않은 그 이름, ชื่อนั้นที่ยังไม่สำเร็จ 그 이상의 것을 내가 너에게 언약으로 주겠다는 เราจะม 겁니다. อบสิ่งนั้นให้แก่เจ้าที่อยู่เหนือกว่านั้นเป็นพันธสัญญาแก่เจ้า 아브라함이 그것을 믿음으로 믿고 และอับราฮัมนั้นก็เชื่อสิ่งนี้ด้วยความเชื่อ 내가 갈 바를 알지 못했는데 그 말씀을 믿고 나간 ก่อน 거예요. หน้านั้นเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปที่ไหน แต่เขาเชื่อในพระวจนะนี้และเดินออกไป 그러니까 아브라함과 우리와의 차이는 다른 건 아무것도 เพราะฉะนั้ 없습니다. นความแตกต่างระหว่างอับราฮัมและเรานะครับไม่มีสิ่งอื่นครับ 환경으로 보거나 배경으로 보거나 인격으로 보거나 ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพสภาพแวดล้อมหรือภูมิหลัง 아브라함은 절대 우리보다 나을 게 없어요. อับราฮัมไม่มีอะไรดีไปกว่าเราเลยครับ 나을 게 있다면 딱 한 ถ้า 가지입니다. มีดีกว่าคือมีเพียงอย่างเดียว 믿음이에요. ความเชื่อครับ 그래서 아브라함은 믿음의 조상이 된 นั่นเป็น 겁니다. เหตุผลที่อับราฮัมเป็นบิดาแห่งความเชื่อ 그래서 저와 여러분들이요 เพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านครับ 믿음을 구해야지 다른 걸 구하는 것은요 ขอให้เราขอความเชื่อ ถ้าเราขอสิ่งอื่น 핑계입니다. มันเป็นข้ออ้างครับ 그래서 그 사실을 저와 여러분들이 오늘 본 본문을 가지고 다시 한번 확인하도록 และ 하겠습니다. ความจริงในเรื่องราวเหล่านี้เราจะยืนยันโดยผ่านข้อพระวจนะคำที่เราอ่านไปในวันนี้ 이 사무엘은요 ซามูเอลนะครับ 주요 인물이 4명입니다. ในเล่มพระธรรมซามูเอลเนี่ยมีบุคคลสำคัญอยู่4คน 한나가 나오고 มีนางฮันนา 사무엘이 มี 나오고 ซามูเอล 사울 왕과 다윗 왕이 나와요. มีกษัตริย์ซาอูลและกษัตริย์ดาวิด 그래서 사무엘 상하로 แล้ว 나뉘어집니다. ก็แบ่งออกเป็น1-2ซามูเอล 근데 사무엘 상가하는 우리가 나중에 나눠진 거죠. 히브리어 원어로는 이게 같이 합쳐져 있어요. แต่ว่าจริงๆแล้วพอมันแปลมานะครับมันเลยแบ่งเป็น1-2ซามูเอลแต่ถ้าเราดูในต้นฉบับของฮิบรูเนี่ยมันเป็นเล่มเดียวกันครับ 그래서 전체로 합치면 55장이에요. งั้นถ้าเรารวม2 เล่มนี้เข้าด้วยกันมันจะเป็น55บท 그 분리를 해가지고 사무엘 상이 31장이고 사무엘 하가 24장입니다. เพราะว่า1ซามูเอลมี31บท2ซามูเอลมี24บทครับ 그 사무엘의 시작이 어떻게 되느냐? แล้วจุดเริ่มต้นของซามูเอลนั้นเริ่มต้นยังไง 그 사무엘의 어머니인 한나의 기도로부터 사무엘이 시작되는 거예요. บทพระธรรมซามูเอลนะครับจะเริ่มต้นด้วยคำอธิษฐานของแม่ก็คือคำอธิษฐานของนางฮันนา 그 사무엘의 끝인 사무엘 하의 55장, 사무엘 하루만 따지면 24장의 마지막은 뭘로 장식하느냐? และจุดจบในบทที่55หรือถ้าเราพูดของเรานะครับคือ2ซามูเอลบทที่24จบลงด้วยอะไร 다윗의 기도로 끝나요. จบลงด้วยคำอธิษฐานของดาวิดครับ 사무엘의 어머니인 한나의 기도로 시작해서 นั่นหมายความว่าจุดเริ่มต้นจากคำอธิษฐานของคุณแม่ที่เป็นนางฮันนา 다윗의 기도로 끝나는 게 사무엘 상하입니다. และจบลงด้วยคำอธิษฐานของดาวิดนั่นคือ1-2ซามูเอลครับ 그건 다시 말하면 뭐냐? หรือถ้าพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งคือ 여러분이 진짜 기도를 이해하시려면 사무엘 상하를 많이 보시면 돼요. ถ้าทุกท่านอยากจะเข้าใจการอธิษฐานจริงๆให้อ่านพระธรรม1-2ซามูเอลเยอะครับ 그래서 첫 번째로 어머니 한나의 기도. เพราะฉะนั้นในอย่างที่ข้อที่1ใหญ่นะครับคำอธิษฐานของนางฮันนาผู้เป็นแม่ 사무엘의 어머니인 한나가요. ฮันนาที่เป็นแม่ของซามูเอลนะครับ 기도를 했는데 그 기도할 때가 어떤 때냐? เขาอธิษฐานและตอนที่เขาอธิษฐานเนี่ยมันเป็นช่วงแบบไหน 고난 가운데 있을 เป็น 때입니다. ช่วงที่เขาอยู่ท่ามกลางความยากลำบากครับ 시대적으로는 사사 시대예요. ในยุคสมัยเขาอยู่ในยุคของผู้วินิจฉัย 사사 시대는 ยุคของผู้วินิจฉัย 징계와 심판이 계속되는 어둠의 시대예요. เป็นยุคที่การลงโทษและการพิพากษาเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง 그 어둠의 시대의 시작을 기도로 한 겁니다. และยุคแห่งความมืดนี้ได้เริ่มต้นด้วยการอธิษฐานครับ 그래서 기도라는 게 다른 말로 하면 뭐냐? เพราะฉะนั้นคำอธิษฐานหรือการอธิษฐานเนี่ยถ้าเราพูดอีกคำหนึ่งมันคืออะไร 그 어둠 속에 빛이 되는 게 คือ 기도입니다. การที่ส่องสว่างในความมืดนั่นคือคำอธิษฐานครับ 저와 여러분들이 정말 앞이 안 보이는 캄캄한 일이 ทุก 있습니까? ท่านครับทุกท่านมีเหตุการณ์ที่มืด8ด้านและมองไม่เห็นอะไรเลยไหมครับ 기도 속으로 ขอให้ 들어가시면요. ทุกท่านเข้าไปสู่การอธิษฐาน 진짜 하나님을 앞에서 기도하시면요. ถ้าทุกท่านอธิษฐานต่อหน้าพระเจ้าจริง 그 어둠 속에 빛이 보이는 거예요. ๆ ในความมืดนั้นเราจะมองเห็นแสงสว่าง 그래서 야고보서 5장 13절로 뭐라고 เพ 말씀하십니까? ราะฉะนั้นในยากอบบทที่5ข้อ13นั้นกล่าวไว้ว่าอะไรครับ 네가 고난 가운데 있느냐? ท่านทั้งหลายอยู่ในความยากลำบากหรือ 기도할지니라. จงอธิษฐาน 하나님은 우리에게요. พระเจ้านะครับ 말씀을 주시고 기도할 수 있는 은혜를 ทรง 주셨어요. มอบพระวจนะให้กับเรามากไปกว่านั้นพระองค์ทรงมอบพระคุณที่ให้เราสามารถอธิษฐานได้ 그래서 어머니 한나가요. เพราะฉะนั้นนางฮันนาผู้เป็นแม่ 시대적으로는 사사 시대 어두운 시대지요. ในยุคสมัยเขาอยู่ในยุคสมัยของผู้วินิจฉัยที่เป็นความมืด 자기 가문으로 보면은 ถ้าดูครอบครัวของเขา
한 남자가 두 여자와 함께 한 가정을 이루고 있으니 얼마나 고난스럽습니까? ผู้ชายหนึ่งคนแต่งงานกับผู้หญิงสองคนและเป็นครอบครัวเดียวกันมันจะยากลำบากขนาดไหนครับ 여러분 한 남자에게는 한 여자가 돼야 ทุก 정상이에요. ท่านครับผู้ชายหนึ่งคนต้องมีสาวหนึ่งคนมันถึงจะถูกต้อง 두 여자가 되는 순간부터 ถ้า 고난입니다. กลายเป็นผู้หญิงสองคนนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของความยากลำบาก 그 한 가정이 어둠 속으로 들어간 거예요. และหนึ่งครอบครัวนั้นเข้าไปสู่ความมืด 뿐만 아니라 그때 제사장이었던 엘리라는 제사장과 두 아들이 또한 타락한 거예요. แล้วไม่ใช่แค่นั้นครับปุโรหิตที่ชื่อว่าเอลีและลูกของเขาอีกสองคนก็เสื่อมเช่นกัน 처음엔 자기가 자식이 없어가지고 그 자식이 없는 걸 가지고 기도했는데 ตอนแรกนางฮันนาอธิษฐาน เพราะเขาไม่มีลูกเขาเอาปัญหาของเขามาอธิษฐานต่อพระเจ้า 계속 기도 속으로 들어가다 보니까 แต่พอเขาเข้าไปอยู่ในการอธิษฐานอย่างต่อเนื่อง 고난 속에서 시작한 기도 속에요. 뭐가 보이느냐? 애통함이 보이는 거예요. คำอธิษฐานท่ามกลางความยากลำบากเขากลายเป็นการวิงวอน 시대를 보니 우리 한 가정은 대표적으로 지금 어둠 속으로 들어가고 พอมองดูยุคสมัยครอบครัวสายตระกูลเราอยู่ท่ามกลางความมืด 제사장이라고 하는 사람과 그 제사장의 자녀인 또 대제사장과 제사장들이 타락해 있고 เรามาหาปุโรหิตและครอบครัวของเขาก็เสื่อม 그때 하나님이 원하시는 것이 뭔지가 보여지는 거예요. และเขามองเห็นครับว่าอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการในยุคสมัยนั้น 왜 내게 이러한 고난을 주셨는지가 깨달아지는 เขา 거예요. ได้ตระหนักจริงๆครับว่าทำไมพระเจ้าถึงมอบความยากลำบากนี้ให้แก่เขา 그래서 처음엔 고난으로 시작한 기도가요. คำอธิษฐานที่เริ่มต้นจากความยากลำบาก 이제 하나님께 서원하는 서원 기도가로 바뀌는 거예요. มันถูกเปลี่ยนไปเป็นคำอธิษฐานแห่งการปฏิญาณต่อหน้าพระเจ้า 하나님이 만약에 내게 자식을 주신다면 บอกว่าถ้าพระเจ้าทรงประทานบุตรหรือลูกให้แก่เรา 머리를 깎지 않는 나신으로는 내가 하나님께 드리겠다. จะถวายลูกให้เป็นนาสีแต่พระเจ้าที่ไม่เอามีดโกนแตะต้องหัวของเขา 여러분 대단한 เป็น 믿음이지요. ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่มากๆถูกไหมครับ 없는 자식을 받은 것도 감사하겠지만 받은 자식을 또다시 드린다고 생각해 보십시오. การที่ไม่มีลูกและรับลูกมาเป็นเรื่องขอบคุณถูกไหมครับ แต่ว่ารับมาแล้วส่งคืนไปมันก็ยากกว่าถูกไหมครับ 믿음 없이는 불가능한 ถ้า 겁니다. ไม่มีความเชื่อทำไม่ได้ครับ 그래서 자식을 낳으면 나시린으로 보낸다 그랬는데요. แล้วนางฮานาก็ปฏิญาณต่อพระเจ้าว่า เมื่อเขามีลูกเขาจะถวายลูกเป็นนาสีให้แก่พระเจ้า 나시린이라는 게 뭐냐? คำว่านาสีนั้นมันหมายถึงอะไร 나시린이 되려면요. 평생 머리를 깎지 말아야 돼요. ถ้าจะเป็นนาสีนะครับต้องไม่ตัดผมตลอดชีวิต 죽은 시체에 가까이 가면 안 돼요. แล้วต้องห้ามเข้าใกล้ศพ 포도주를 마시면 안 돼요. และห้ามกินเหล้าองุ่น 그 세 가지를 다 지킬 때 나시린이 되는 ต้อง 거예요. รักษาสามสิ่งนี้ไว้ถึงจะเป็นนาสี 그 나시린은 거의 태어날 때서부터 나시린인 사람도 있고 자라서 나시린이 된 사람도 있습니다. เพราะฉะนั้นสำหรับนาสีนะครับจะมีสองประเภทคนที่เป็นตั้งแต่เกิดแล้วเกิดมาแล้วค่อยเป็น 근데 사사 시대의 마지막 사사가 누구냐? 삼손이에요. แต่ว่าในยุคของผู้วินิจฉัยครับคนสุดท้ายของผู้วินิจฉัยคือใครคือแซมสัน 그 삼손이요. แซมสันนั้นนะครับ 나시린이었어요. เขาเป็นนาสี 근데 마지막 시대의 사사였던 그 삼손이 나시린인데 그 나시린이 지켜야 될 세 가지를 한꺼번에 다 지키지 않고 그걸 어긴 사람이 삼손입니다. แต่ว่าทั้งที่เขาเป็นผู้วินิจฉัยคนสุดท้ายและเป็นนาสีแซมสันคนนั้นนะครับเขาได้ทำลาย3กฎนี้ทั้งหมด 한나가 그 은혜를 받은 거예요. แล้วฮันนาได้รับพระคุณนั้นแทนครับ 이 사사 시대에 하나님이 세운 사사조차도 타락한 것을 보고 ในยุคสมัยของผู้วินิจฉัยแม้กระทั่งผู้วินิจฉัยยังเสื่อม 이 시대 이 땅에 내게 자식을 주신다면 하나님이 원하시는 나시린으로 내가 드리겠다고 한 거예요. ในโลกใบนี้ในยุคสมัยแบบนี้ถ้าพระเจ้าทรงต้องการเราจะขอถวายลูกของเราเป็นนาสีแด่พระองค์ 여러분 이 서원이라는 건 하나님과 직접 약속하는 ทุก 겁니다. ท่านครับการปฏิญาณในนาที่นี้หมายถึงเป็นการสัญญาระหว่างพระเจ้ากับตัวเราส่วนตัว 약속은 반드시 지켜야 되는 และ 거예요. สัญญาต้องรักษา 그래서 실제적으로 한나는 그 약속을 지켰어요. และฮันนาก็รักษาสัญญานั้น 근데 하나님은 그 한나에게 더 큰 약속을 지키셨어요. แต่ว่ามากไปกว่านั้นพระเจ้ารักษาสัญญาที่มากกว่า 그게 뭐냐? นั่นคืออะไร 실제 한나에게 사무엘을 주셔서 พระเจ้าทรงมอบซามูเอลให้แก่ฮันนา 한나는 그 사무엘을 낳고 그 사무엘을 하나님께 드렸어요. แล้วฮันนาก็คลอดซามูเอลและถวายซามูเอล 그랬더니 그 후에 และหลังจากนั้น 하나님이 한나에게 세 아들과 두 딸을 주셨어요. พระเจ้าทรงมอบลูกชาย3คนและลูกสาวอีก2คนให้แก่ฮันนา
한 명을 드렸는데 5명을 받았어요. ถวาย1 คนได้มา5 คน 5배입니다. 5 เท่าครับ 놀라지 않으시네요? ไม่มีใครตกใจเลยนะครับ 하나 줬는데 5명 받았으면 여러분 깜짝 놀랄 ถ 일이죠. วาย1 คนแต่ได้กลับมา5 คนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจ 하나님은 우리가 하나님이 원하시는 속에 있기를 원하시는 거예요. เพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้เราอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า 그 하나님의 원하신 거에 우리가 참여했을 때 แล้วในตอนที่เราเข้าร่วมในสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการ 우리가 그 약속을 지킬 때요. แล้วเรารักษาสิ่งนั้น 하나님은 우리보다 더 큰 약속을 พระ 지켜주시는 เจ้า 거예요. จะรักษามากกว่าคำสัญญาของเรา 그래서 저와 여러분들은요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 고난이 왔을 때는 기도해야 되고요. ในตอนที่ความยากลำบากเข้ามาขอให้เราอธิษฐาน 그 기도 중에서 하나님이 원하시는 것이 뭔지를 찾는 그 기도가 중요한 겁니다. แล้วท่ามกลางคำอธิษฐานเหล่านั้น เราอธิษฐานเพื่อตามหาสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการสำคัญที่สุดครับ 그리고 모든 기도에는요. แล้วทุกการอธิษฐาน 반드시 응답이 된다는 확신을 가지셔야 ขอให้เรา 돼요. มีความมั่นใจครับว่าทุกคำอธิษฐานของเราจะมีคำตอบ 이 한나의 기도가 เพ 그랬습니다. ราะนะคำอธิษฐานของนางฮันนาเป็นแบบนั้นครับ 한나는 응답받을 때까지 끝까지 기도한 거예요. ฮันนาอธิษฐานจนกว่าเขาจะได้รับคำตอบ 어떤 기도냐? อธิษฐานยังไงครับ 믿음을 가진 기다림의 기도예요. เป็นคำอธิษฐานที่มีความเชื่อในการรอคอย 집중하는 누림의 기도예요. และเป็นการอธิษฐานที่ชื่นชมยินดีและจดจ่อ 소망을 가진 도전의 기도예요. และเป็นการอธิษฐานที่มีความหวังและเอาไปท้าทาย 여러분 시작이 믿음이 돼야 됩니다. ทุกท่านครับเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของเราต้องเป็นความเชื่อ 그 어머니의 한나의 기도에 따라서 และโดยผ่านคำอธิษฐานของคนเป็นแม่ 두 번째 하나님의 말씀을 들은 자가 듣고 태어난 자가 누구냐? อย่างที่สองครับ 사무엘입니다. ผู้ที่ได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้าและเกิดขึ้นคือใครคือซามูเอล 그래서 사무엘의 히브리어식 발음은요. คำว่าซามูเอลในภาษาฮิบรูนะครับ 사마예요, 사마. คือเชมา 사마가 뭐냐? ชามาคืออะไร 듣는다는 거예요. ชามาแปลว่าได้ยิน 엘은 뭐냐? 하나님입니다. เอลคืออะไรคือพระเจ้า 하나님의 말씀을 들은 자가 사무엘이에요. นั่นหมายความว่าซามูเอลชื่อของเขาก็บอกอย่างชัดเจนว่าเขาคือผู้ที่ได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้า 당연히 어머니인 한나의 기도를 듣고 하나님이 응답으로 주신 자가 사무엘이에요. แน่นอนครับว่าคำอธิษพระเจ้าทรงได้ยินคำอธิษฐานของนางฮันนาและมอบให้นั่นคือซามูเอล 여러분 듣는다는 것이요 엄청난 คำ 능력입니다. ว่าได้ยินหรือฟังนะครับเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่มาก 그래서 이 사무엘은요 마지막 사사이면서 최초의 선지자예요. ๆเพราะฉะนั้นสำหรับซามูเอลนะครับเขาเป็นผู้วินิจฉัยคนสุดท้าย และในเวลาเดียวกันเขาคือผู้เผยพระวจนะคนแรก 그 선지자는 먼저 하나님의 말씀을 듣는 거예요. ผู้เผยพระวจนะคืออะไรครับคือคนที่ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าก่อน 그 시대는 어떤 시대냐? ยุคสมัยนั้นเป็นยุคแบบไหน 제사장도 하나님의 말씀을 듣지 못하던 시대예요. เป็นยุคที่แม้กระทั่งปุโรหิตก็ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าไม่ได้ 그래서 성경은 เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ 엘리 제사장과 한나를 이렇게 비교를 합니다. จึงเปรียบเทียบนางฮันนากับเอลีครับ 하나님의 선택을 받은 자, ว่าผู้ที่พระเจ้าทรงเลือก 하나님의 선택 속에서 벗어난 자. กับผู้ที่ออกจากการทรงเลือกของพระเจ้า 그래서 이 엘리 제사장이 어느 정도로 타락했느냐? แล้วเอลีเนี่ยเสื่อมขนาดไหน 한나가 하나님 앞에서 기도를 하는 거예요. ฮันนาอธิษฐานต่อหน้าพระเจ้า 속으로 겉으로 드러내지 않고 속으로 읊조린 거죠. แล้วเขาก็ขยับปากและอธิษฐานในใจ 그걸 보고 엘리 제사장이 뭐라고 แล้ว 얘기하느냐? ปุโรหิตเอลีพูดว่าอะไรครับ 네가 지금 포도주를 먹고 술 챘냐? ว่าเจ้าเมาหรือ 그러니까 그것도 구별하지 못할 정도로 타락한 사람이 엘리 นั่น 제사장이에요. หมายความว่าปุโรหิตเอลีนั้นเป็นคนที่เสื่อมกระทั่งที่ว่าไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเมาหรืออธิษฐาน 그 두 아들 홈리와 비느하스는요. แล้วลูกชายของเขาอีก2 คนนะครับ 또 이 헌금된 거 헌물한 거를 도둑질까지 하는 그런 상태예요. เขาขโมยเงินถวาย 그러니까 얼마나 타락한 상태입니까? แล้วเขาอยู่ในสภาพที่เสื่อมขนาดไหนครับ 근데 여러분 중요한 것은요. แต่ที่สำคัญ 결국은 한나는 응답을 받게 되지요. ท้ายที่สุดแล้วฮันนาได้รับคำตอบ 근데 그 응답을 받는 데 있어서 แต่ว่าในการที่เขาได้รับคำตอบนี้ 여러분들이 깨달아야 될 것이 뭐냐면 สิ่งที่เราต้องตระหนักคืออะไร 당연히 응답은 하나님이 주시는데요. แน่นอนครับว่าคำตอบพระเจ้าเป็นผู้มอบให้ 그 응답에 받는 방법이 뭐냐? แต่วิธีการที่เราจะได้รับคำตอบนั้นคืออะไร 타락했지만 제사장 엘리를 통해서 응답받은 거예요. คือถึงแม้ว่าเขาจะเสื่อมแต่
เขาได้รับพระพรโดยผ่านเอลีผู้เสื่อม 자기는 분명히 술이 안 취했는데 엘리 제사장이 한나를 보고 술 취했느냐고 물어봅니다. ฮันนาไม่ได้เมา แต่เอลีผู้ปุโรหิตกลับบอกว่าเมาหรือ 근데 이 한나가요. 그 엘리를 바라보면서 뭐라 그러냐? แล้วในตอนนั้นฮันนาหันกลับไปมองแล้วบอกว่าอะไรครับ 내 주여 그래요. ว่าองค์เจ้านาย 자기의 상태도 알아보지 못하는 제사장을 ว่าปุโรหิตคนนั้นที่ไม่รู้แม้กระทั่งสภาพของตัวเอง 공경하는 겁니다. เขายกย่องครับ 그게 뭐냐? มันหมายความว่าอะไร 엘리를 공경한 게 아니라 제사장직을 공경한 หมาย 거예요. ความว่าเขาไม่ได้ยกย่องเอลีแต่เขายกย่องตำแหน่งของปุโรหิต 그랬더니 엘리 제사장이 แล้วพอเป็นแบบนั้นปุโรหิตเอลี 한나가 하나님 앞에 복을 받기를 원한다고 축복 기도를 해주는 เขา 겁니다. ก็เลยอธิษฐานอวยพรให้นางฮันนาได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้า 비록 엘리 제사장이 육신적으로는 타락했지만 แน่นอนครับว่าเนื้อหนังของปุโรหิตเอลีนั้นเสื่อม 그 제사장 직분은 다른 사람의 죄를 사하여주고 축복을 빌어줄 수 있는 그 직분이에요. แต่ตำแหน่งของปุโรหิตนั้นเป็นตำแหน่งที่สามารถไถ่บาปให้กับคนอื่น และมอบพระพรให้กับคนอื่นได้ 그 얘기는 뭐냐? มันหมายความว่าอะไร 여러분들이요 혹시 ทุกท่านครับถ้า 교회 สมมุติว่า 교회 다니시면서 ทุกท่านมาคริสตจักร 교회 대표라고 하는 목사에게 시험 들 수도 있고 ทุกท่านอาจจะสะดุดเพราะเสียพิบาลที่เป็นผู้นำ 성도들의 대표라고 하는 장로님들에게 시험 들 수도 หรือทุก 있어요. ท่านอาจจะสะดุดเพราะเหล่าผู้ปกครองที่เป็นผู้นำของสมาชิก 그러나 그분들에게 인간적으로는 시험 들 수 แต่ว่า 있지만은요. แน่นอนครับว่าในด้านของความสัมพันธ์เนี่ยเราอาจจะสะดุดได้ 목사라는 직분과 장로라는 직분에 대해서는 여러분들이 인정을 해야 แต่ 된다는 ขอให้ 겁니다. เรายอมรับในตำแหน่งของเสียพิบาลและตำแหน่งของผู้ปกครองครับ 왜냐? เพราะว่าอะไร 목사 장로는 하나님이 기름 부어 세운 주의 เพราะว่า 종들이에요. เสียพิบาลและผู้ปกครองเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมให้เขาได้รับตำแหน่งนั้น 그건 직분이랑 관계가 없는 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับตำแหน่ง 그 직분은 여전히 하나님이 필요로 하는 직분이에요. เพราะตำแหน่งนั้นคือตำแหน่งที่พระเจ้ายังคงต้องการที่จะใช้ 사람이 잘못한 거에 대해서는 เพราะฉะนั้นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นของมนุษย์ 하나님이 책임을 지시는 거죠. พระเจ้าจะเป็นคนรับผิดชอบ 결국 엘리 제사장과 그 두 아들은 เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเอลีและลูกของเขาอีก2 คน 저주의 죽음을 당한 거죠. เขาได้รับความตายที่เป็นการสาปแช่ง 그러니까 그건 하나님이 하신다는 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นการลงโทษพระเจ้าจะเป็นคนทำ 어떠한 상황 속에서도 여러분들은 은혜 받는 일에 시험 드시면 안 된다는 얘기예요. กำลังจะบ่งบอกว่าอะไรบ่งบอกว่าทุกท่านต้องห้ามทำสิ่งอื่นที่มันขัดไม่ให้เราไม่รับพระคุณ 그래서 사무엘이 하나님의 말씀을 들은 자라면 또 하나 사무엘은 하나님의 응답을 받은 자입니다. ซามูเอลถ้าซามูเอลเป็นผู้ที่ได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้าซามูเอลเป็นผู้ที่ได้รับคำตอบของพระเจ้าเช่นกันครับ 여러분들이 받을 응답의 시작은요. ทุกท่านครับจุดเริ่มต้นของคำตอบที่เราทุกคนจะได้รับ 말씀이 들리면서부터 คือ 시작이에요. เริ่มต้นตั้งแต่เราได้ยินพระวจนะครับ 하나님이 여러분들을 이 자리에 부르신 것은 เหตุผลที่พระเจ้าทรงเรียกเราให้มาอยู่ที่นี่ 다른 다른 능력을 주시기 전에 먼저 주시고자 하는 능력과 복이 있어요. มีพระพรและกำลังที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราก่อนสิ่งอื่นใด 그게 뭐냐? 말씀을 듣는 นั่น 겁니다. คืออะไรนั่นคือการที่เราฟังพระวจนะ 여러분 말씀을 듣는다고 해서 다 들려지는 게 ทุกท่าน 아니에요. ครับไม่ใช่ว่าทุกคนมานั่งฟังแล้วจะได้ยินทุกคน 다른 사람은 듣지 못하는데 คนอื่นเขาฟังไม่ได้ไม่สามารถได้ยินได้ 내게 말씀이 들린다. แต่เราได้ยินพระวจนะ 그게 능력입니다. นั่นแหละคือฤทธานุภาพ 다른 사람은 들리는데 내게 말씀이 안 들린다. ถ้าคนอื่นได้ยินแต่เราไม่ได้ยิน 그걸 여러분들이 안타깝게 เรา 생각하셔야 ต้ 되는 องรู้ 거예요. สึกเสียใจกับสิ่งนี้ 여러분 사도행전 9장에 나오는 그 다메섹 사건을 아시잖아요. ทุกท่านรู้จักเหตุการณ์ดามัสกัสในกิจการบทที่ 9 ถูกไหมครับ 바울이 다메섹을 통과할 때 ในตอนที่เปาโลผ่านดามัสกัส 바울만 혼자 간 게 เปาโล 아닙니다. ไม่ได้ไปคนเดียว 그 옆에 사람들이 แต่ 있었어요. มีคนที่ยืนอยู่รอบข้างเขา 근데 예수님이 แต่ว่าพระเยซู 환상 가운데 말씀하신 มา 거예요. ตรัสในนิมิต 그때 예수님께서 바울에게 바울아 조그맣게 얘기한 게 ตอน 아닙니다. นั้นพระเยซูไม่ได้บอกกับเปาโลว่าเปาโลแบบนี้ 조그맣게 바울한테만 와서 귓속말로 했다면
ถ้ามาพูดข้างหูให้เปาโลได้ยินคนเดียว 바울만 알아들은 게 맞지요. งั้นการที่เปาโลฟังเข้าใจคนเดียวก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว 근데 그렇게 안 แต่ 했어요. พระองค์ไม่ได้ทำแบบนั้น 바울의 옛 이름 ชื่อเก่าของเปาโล 사울을 부르면서 พระองค์ทรงเรียกซาโล 사울아 사울아. ซาโลซาโลเอ๋ย 다른 사람은 안 들리는데 사울은 깜짝 놀라서 쓰러진 คน 겁니다. อื่นไม่ได้ยินแต่ซาโลได้ยินและตกใจ 그 말씀이 들리는 게 และ 능력이에요. การที่ได้ยินพระวจนะนั้นได้ นั่นแหละคือกำลังครับ 그 능력을 받은 증거가 แล้ 뭐냐? วหลักฐานที่เราได้รับกำลังนั้นคืออะไร 사도행전 9장 20절과 22절은 말씀하고 있어요. ในกิจการบทที่ 9 ข้อ 20 และ 22 นั้นพูดถึงครับ 잠시 정신을 잃고 ว่าเขาสลบไป 누워 있다가 แล้วหลับอยู่ 다시 깨어났을 때는 어떻게 แล้ว 하느냐? เมื่อเขาฟื้นขึ้นเขาทำอะไร 즉시로 가서 예수가 그리스도라는 사실을 복음 전한 เขาอ 거예요. อกไปประกาศข่าวประเสริฐว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ในทันที 그 능력이 임한 นั่นหมายความ 겁니다. ว่าฤทธิ์เดชหรืออำนาจนั้นได้มาอยู่ในตัวเขาแล้ว 그만큼 바울은 이 사무엘은요 말씀을 들을 수 있는 능력을 받은 เพราะฉะนั้น 거예요. ซามูเอลได้รับฤทธานุภาพที่สามารถได้ยินพระวจนะคำได้ 언약궤 앞에서 태어나서 어린아이 시절에 언약궤 앞에서부터 하나님의 말씀을 들은 거예요. ตั้งแต่ยังเด็กเขาได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้าตั้งเพราะเขาอยู่ข้างหีบแห่งพันธสัญญา 여러분 말씀이 들었으면요 ทุกท่านครับถ้าเราได้ยินพระวจนะ 그 말씀은 전달이 돼야 พระว 돼요. จนะนั้นต้องถูกถ่ายทอดครับ 그러나 여기서 중요한 건 แต่ 뭐냐? ที่สำคัญในเรื่องนี้คืออะไร 들어서 좋은 말만 다른 사람한테 전하는 게 아니라요. ไม่ใช่ว่าฟังแล้วดีก็เลยส่งต่อ 상대방이 들어서 나쁜 말도요. 우리는 말씀을 전해야 돼요. แต่เราต้องเป่าประกาศพระวจนะที่ถึงแม้ว่าฝั่งตรงข้ามฟังแล้วรู้สึกเสียอารมณ์ก็ต้องพูดออกไป 사무엘이 어린 나이에 말씀을 들었는데요. เพราะว่าในตอนที่เขายังเด็กนะครับเขาได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้า 자기한테는 너무 어렵게 보이는 어려 보이죠. 너무 어른이니까. แต่ว่าเพราะเขายังเด็กใช่ไหมครับเอลีดูเป็นผู้ใหญ่มากสำหรับสายตาของซามูเอล 그런 엘리에게 하나님이 저주를 내리신다는 거예요. แล้วพระเจ้าสาปแช่งเอลี 아무래도 어리니까 처음엔 แล้ว 망설였죠. เนื่องจากซามูเอลยังเด็กเขาไม่กล้าพูด 어떻게 그걸 얘기를 เขาจะ 합니까? ไปกล้าพูดได้ยังไงครับ 근데 엘리 제사장이 그걸 알고 แต่เอลีนั้นรู้ถึงสิ่งนี้ 네가 지금 하나님께 들은 말씀을 전해라. บอกว่าให้เป่าประกาศทั้งหมดที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ 그걸 전하지 않으면 ถ้าไม่เป่าประกาศ 너에게 벌이 임할 것이다. โทษและโทษจะเกิดขึ้นกับเจ้า 그 사무엘이요. แล้วซามูเอลทำยังไงครับ 어린 나이지만 당당하게 가가지고 엘리 제사장한테 เขาก็เลยพูดอย่างมั่นใจ 하나님이 당신에게 저주를 내리기를 원하신다고 말씀하신 ต่อ 거예요. หน้าปุโรหิตเอลีว่าพระเจ้าต้องการที่จะให้ความพินาศแก่ท่าน 하나님이 원하시는 말씀을 전부 전하니까 แล้วเมื่อส่งต่อหรือถ่ายทอดพระวจนะที่พระเจ้าทรงต้องการทั้งหมด 그때 비로소 사무엘 3장 19절에 그 유명한 말이 나오는 겁니다. ข้อที่บทที่ 3 ข้อที่ 19 ที่เป็นบทที่เรารู้จักกันดีสิ่งนั้นถึงได้เกิดขึ้นครับ 사무엘이 말이 하나도 땅에 떨어지지 ว่า 않았더라. ไม่มีคำพูดใดสักคำพูดเดียวของซามูเอลตกลงสู่พื้น 우리는요 들은 말씀을 내가 좋고 상대방이 좋은 말만 전하는 게 아니에요. ทุกท่านครับพระวจนะไม่ใช่การที่เราถ่ายทอดแต่สิ่งที่เราฟังแล้วรู้สึกดีฟังตรงข้ามฟังแล้วรู้สึกดีเท่านั้น 정말 상대방을 살리려면 แต่ถ้าเราจะกอบกู้เขาจริง 그에게 필요한 말을 ๆ เราต้องพูดในสิ่งที่เขาจำเป็น 전해줘야 เรา 됩니다. ต้องถ่ายทอดให้กับเขา 언제고 우리가 늘 우리에게 많이 빼는 나이가 아니에요. เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าไม่เป็นไรเสมอ 문제는 문제라고 얘기해 줄 ปัญ 줄 หา 알아야 เราก็ต้อง 됩니다. บอกว่ามันเป็นปัญหาครับ 그 이후에 แล้วหลังจากนั้น 이 사무엘은 미스바 운동을 일으켰어요. ซามูเอลคนนี้ได้ทำการขับเคลื่อนการเคลื่อนไหวมิสบา 그 7장 5절에 나오는데요. ในบทที่ 7 ข้อ 15 นะครับ 사무엘이 한 업적 중에 하나가 미스바 운동을 일으킨 หนึ่ 겁니다. งในสิ่งที่ซามูเอลทำคือการเคลื่อนไหวมิสบาครับ 그러니까 이스라엘 사람들의 대각성 운동을 일으킨 คือ 거죠. การเคลื่อนไหวคือการเปลี่ยนใหม่ของคนชนชาติอิสราเอลทั้งหมด 그 핵심은 뭐냐? แล้วใจความสำคัญในเรื่องนี้คืออะไร 우상을 제거하고 하나님만 섬기려는 거예요. คือทำลายรูปเคารพและถวายนมัสการแด่พระเจ้าเท่านั้น 여러분 우상에 대해서 여러분들은 심각하게 생각하셔야 되고 지금 깊이 생각하셔야 ทุกท่าน 됩니다. ต้องซีเรียสในเรื่องของรูปเคารพแล้วก็ลองคิดถึงรูปเคารพให้ลึกซึ้งลงไปดูครับ 우상 앞에 가서 절하는 그것만 우상을 섬기는 것이 아니에요. จริงๆการนมัสการรูปเคารพไม่ได้มีเพียงแค่การไปไหว้พระ 내가 하나님보다 แต่ว่า 더 관심을 갖고 있는 것이 많으면 그게 ถ้า 우상입니다. เรามีสิ่งที่เราสนใจมากกว่าพระเจ้า นั่นแหละครับคือรูปเคารพ
내가 관심을 갖는 그것이요. และการที่เรามีความสนใจนั้น 그리스도 안에서 하나님이 먼저 된 다음에 따라오는 것이 돼야지. ต้องตามมาหลังจากที่เราอยู่ในพระคริสต์และอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า 하나님보다 내가 원하는 것이 더 하나님보다 앞서면 그 자체가 우상이 되는 แต่ถ้า 거예요. สิ่งที่เราต้องการนำหน้าพระเจ้านั่นแหละคือรูปเคารพครับ 그래서 사실은요. เพราะฉะนั้นความเป็นจริงแล้ว 우리는 말은 안 하지만 우리 주변에는 사실 늘 모든 것이 다 우상입니다. ถึงแม้ว่าเราจะไม่พูดแต่ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราคือรูปเคารพหมดเลย 근데 여러분 แต่ว่าทุกท่านครับ 하나님이 우선이 돼야 되는 것이 너무 정상적이고 การที่พระเจ้ามาก่อนนั้นเป็นเรื่องปกติ 그 결과는 그게 너무 바른 겁니다. และผลลัพธ์นั้นคือสิ่งที่ถูกต้อง 그래서 여러분 우상에 대해서 좀 깊이 생각하셔야 เพราะฉะ 돼요. นั้นขอให้เราทุกท่านกลับไปคิดถึงเรื่องรูปเคารพใหม่ครับ 눈에 보이는 우상이 아닌 ว่าไม่ใช่รูปเคารพที่ตามองเห็น 내 삶 속에 나도 모르게 이미 들어와 있는 그 우상들을 하나하나씩 여러분들 깨트려야 됩니다. แต่เรารูปเคารพที่เข้ามาอยู่ในเราโดยที่เราก็ไม่รู้ตัว เราต้องทำลายไปทีละอย่าง 그리고 이 사무엘은 에베네셀의 하나님을 체험한 자예요. แล้วซามูเอลเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเอเบนเอเธอร์ครับเอเบนเอเซอร์ 그때 당시 이 강한 군대 강한 나라였던 블레셋이 쳐들어올 때 ในตอนที่ฟิลิสเตียเข้ามาโจมตี 그걸 힘으로 막은 것이 아니라 เขาไม่ได้เอากำลังในการต่อสู้แล้วเอาชนะ 번제, 제사 곧 예배함으로 그들을 물리친 거예요. แต่ว่าเขาเอาชนะด้วยการถวายสัตวบูชาหรือก็คือการนมัสการ 그래서 여러분 결론으로 말씀을 เพ 드리면요. ราะฉะนั้นในบทสรุปครับทุกท่าน 이 사무엘상 12장 1절에서부터 25절까지 고별 설교를 합니다. ใน1ซามูเอลบทที่12ข้อ1ถึง25นะครับจะเป็นคำเทศนาอำลา 이 다음 주에는 이제 사울왕에 대해서 제가 말씀을 나눌 ใน 건데요. สัปดาห์หน้าเราจะพูดถึงกษัตริย์ซาอูลนะครับ 이 사울왕이 왕이 되면서부터 ตั้งแต่กษัตริย์ซาอูลมาเป็นกษัตริย์ 그 자기가 여지껏 통치했던 그 통치권을 사울한테 넘겨주면서 마지막 설교한 고별 설교의 내용이 사무엘상 12장 1절에서 25절까지예요. แล้วเขาเอาสิทธิ์อำนาจในการปกครองทั้งหมดให้มอบให้แก่กษัตริย์ซาอูลและเขาให้คำเทศนาอำลาใน1ซามูเอลบทที่12ข้อ1ถึง25 그 고별 설교를 통해서 보면 사무엘은 어떤 지도자였느냐? แล้วโดยผ่านคำเทศนานี้นะครับเราจะรู้ได้เลยว่าซามูเอลนั้นเป็นผู้นำแบบไหน 간단하게 말씀을 드리면요. ถ้าเราพูดแบบง่ายๆนะครับ 사무엘은 첫 번째 때를 아는 지도자였어요. อย่างที่หนึ่งเขาเป็นผู้นำที่รู้จักช่วงเวลาครับ 여러분 우리가 살면서요. ทุกท่านครับในการดำเนินชีวิตของเรา 앞으로 나아갈 때가 있고 완전히 물러설 때가 있어요. มันจะมีเวลาที่เราต้องควรเดินหน้า และมีช่วงที่เราต้องถอยหลัง 우리 랩런트들은 어린 후대들은요. 지금부터 준비를 해야 됩니다. เราและนั้นเราเด็กๆนะครับจำเป็นที่จะต้องเตรียมตั้งแต่ตอนนี้ 때를 아는 것이 굉장히 중요한 거예요. การรู้จักช่วงเวลานั้นคือสิ่งที่สำคัญมาก 내가 언제 나아가고 내가 언제 물러서고 ว่าเราจะเดินนำตอนไหนเราจะเดินถอยตอนไหน 그게요 하나님의 은혜로만 가능한 거예요. สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้โดยผ่านพระคุณของพระเจ้า 그게 เท่านั้น 지혜가 있어야 되는 거예요. ต้องมีสติปัญญา 그래서 그 때를 안 되는 건 곧 시대를 볼 수 있다는 เพราะฉะ 겁니다. นั้นการที่รู้จักช่วงเวลานั้นหมายความมองเห็นยุคสมัย 두 번째로요 사무엘은 진실한 지도자였어요. อย่างที่สองครับซามูเอลนั้นเป็นผู้นำที่จริงใจ 여러분 사무엘이 진실했기 때문에 진실했다는 게 คำว่า 아니에요. จริงใจในหน้าที่นี้ไม่ใช่เพราะว่าซามูเอลจริงใจเลยจริงใจนะครับ 이 땅에 진실하려고 하는 자는 있지만 진실한 자는 ผู้ 없어요. คนบนโลกใบนี้ต้องการที่จะเป็นคนจริงใจ แต่คนที่จริงใจไม่มีครับ 언제 진실할 수 จะ 있느냐? จริงใจได้ตอนไหน 하나님의 뜻을 알 때 그 앞에 순종할 때 진실해질 수 ใน 있는 거예요. ตอนที่รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าและอยู่ในการเชื่อฟังพระเจ้าเท่านั้นถึงจะจริงใจได้ 여러분 개가요 강아지요 ทุ 강아지. กท่านครับ สุนัข 그 강아지가 밥 앞에서는 순견이 될 수가 없어요. ต่อหน้าอาหารสุนัขไม่สามารถที่จะซื่อสัตย์ได้ 여러분이 아무리 강아지를 사랑한다고 แม้ 해도요. ว่าเราจะรักลูกหมาของเราขนาดไหนก็ตาม 그 옆에 강아지가 먹는 밥이 있으면 ถ้าเราเอาอาหารไปวางไว้ข้างๆตัวเรา 그 강아지는 밥에게로 가지 우리에게로 안 옵니다. สุนัขตัวนั้นจะไปหาอาหารจะไม่มาหาเราครับ 이게 순리예요. มันคือกฎเกณฑ์ 여러분들이 일하면서 직원들을 둘 수 있어요. ทุกท่านครับในการทำงานของเราเราอาจจะมีพนักงาน 그 직원들이 돈 앞에서는요 แต่ว่าพนักงานเหล่านั้นต่อหน้าเงินนะครับ 충실한 직원이 될 수 จะ 없어요. ไม่สามารถที่จะเป็นพนักงานที่ซื่อสัตย์ได้ 그
그게 어쩔 수 없는 순리입니다. มันคือสิ่งที่ช่วยไม่ได้ครับ 내가 10,000밭을 두고 일을 시켰는데 เราให้เงินเดือนเขา10,000 저쪽에서 20,000밭 준다 ฝั่ง 그러면요. นู้นเขาบอกว่าให้เลย 20,000 할 수밖에 없는 게 이 세상의 순리입니다. เขาก็ต้องไปมันเป็นกฎเกณฑ์ของโลก 내가 언제 안 갈 수 있느냐? แล้วเราจะไม่ไปได้ตอนไหน 거기서 하나님의 뜻을 발견했을 ใน 때 ตอนที่เราค้นพบน้ำพระทัยของพระเจ้าในณที่นั่น 그거보다 더 강력한 말씀이 있고 기도가 있을 때 เมื่อมีพระวจนะและคำอธิษฐานที่แข็งแกร่งมากกว่า 그 현장에서 남들이 볼 수 없는 전도가 보여질 때만이 가능한 ในตอน 거예요. ที่มองเห็นถึงการประกาศที่คนในทุ่งนานั้นมองไม่เห็น เราถึงจะสามารถทำแบบนั้นได้ครับ 그래서 진실한 지도자였다는 것은 เพราะฉะนั้นการที่เขาเป็นผู้นำที่จริงใจ 사람이 진실했기 때문에 진실했다는 것이 ไม่ 아니라 ได้หมายความว่าคนนั้นจริงใจเลยจริงใจ 그 삶이 그 진실할 수밖에 없는 그 삶 속에 있었기 때문에 진실한 거예요. แต่เขาจริงใจเพราะชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่จริงใจได้เท่านั้นเพราะอยู่ในพระวจนะ 그래서 사무엘이 고백한 게 뭐냐? เพราะฉะนั้นซามูเอลถึงสารภาพว่าอะไรครับ 나는 기도를 쉬는 죄를 범치 ว่า 않겠다. เราจะไม่ทำบาปที่ละเว้นการอธิษฐาน 여러분 내가 기도 속에 있을 때 진실한 ทุกท่านครับ 거예요. ในตอนที่เราอยู่ในการอธิษฐานเท่านั้นเราถึงจะจริงใจได้ 내가 기도 속에 있는데도 진실하지 ถ้า 않다? เราอยู่ในการอธิษฐานแต่เรายังจริงใจไม่ได้อยู่ 그건 사단입니다. ก็นั่นแหละครับซาตาน 우리는 언제 진실하냐? เราจะเป็นคนที่จริงใจตอนไหน 기도할 때만 ใน 진실해요. ตอนที่เราอธิษฐานเท่านั้น 그래서 เพราะฉะนั้น 사무엘이 그렇게 고백한 ซา 거예요. มูเอลถึงสารภาพออกมาแบบนั้น 기도를 쉬면 그 즉시 내가 제 속으로 เพ 들어가니까. ราะว่าถ้าเขาหยุดการอธิษฐานเมื่อไหร่เขาจะเข้าไปอยู่ในความบาปทันที 그게 세상을 아는 แล้ว 겁니다. นั่นคือการที่รู้จักโลกครับ 마지막으로요. และท้ายที่สุดในข้อที่ 사무엘은 인간관계를 알았어요. 3ซามูเอลนั้นรู้จักความสัมพันธ์มนุษย์ 여러분 전에도 말씀드렸지만 인간은요 관계를 떠나서는 존재할 수 없는 게 เหมือนกับ 인간입니다. ที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่ามนุษย์เนี่ยเป็นตัวตนที่ออกห่างจากคำว่าความสัมพันธ์ไม่ได้เลย 그래서 사무엘은 어릴 때부터 엘리 제사장과의 그 관계 속에서 반면 교사 교육을 받은 거예요. เพราะฉะนั้นโดยผ่านความสัมพันธ์ของปุโรหิตเอลีนะครับเขาได้มองว่าเขาเป็นครูที่ไม่ดี 사울을 통해서도 반면 교사를 배운 겁니다. และเรียนรู้โดยผ่านซาอูลก็เช่นเดียวกันครับเขาเรียนรู้ในจากจุดไม่ดีของพวกเขา 그 사실을 가지고 다윗을 양육한 거예요. และเขาเอาความจริงในเรื่องราวเหล่านี้ไปเลี้ยงดูดาวิด 여러분 인간관계는 모든 ทุก 것입니다. ท่านครับความสัมพันธ์มนุษย์คือทุกสิ่งทุกอย่าง 그래서 한마디로 얘기해서 사무엘은 어떤 지도자였느냐? เพราะฉะนั้นถ้าพูดไปคำเดียวซามูเอลเป็นผู้นำแบบไหน 내가 누군지를 아는 거예요. เป็นผู้นำที่รู้ว่าฉันเป็นใคร 저와 여러분들은 ทุกท่านครับ 세상 사람들이 봤을 때는 어떨지 모르지만 เวลาคนบนโลกใบนี้มองเราจะเป็นยังไงอันนี้ไม่ทราบ 하나님이 보시기에는 지도자로 부르신 ใน 거예요. สายตาของพระเจ้าพระเจ้าเรียกเราให้เป็นผู้นำ 하나님이 여러분들을 지도자로 불렀기 때문에요. เนื่องจากพระเจ้าทรงเรียกเราให้เป็นผู้นำ 여러분들은 지도자의 삶을 살지 않으면 안 됩니다. เราจะไม่ใช้ชีวิตเป็นผู้นำไม่ได้ครับ 그래서 우리 어린 후대들은 지금부터 랩런트들은 지도자로 준비되는 그 준비의 เพ 시간이에요. ราะฉะนั้นสำหรับแบบนั้นแล้วช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาในการเตรียมและฝึกฝน 그 내가 누군지를 모르는 지도자는요 지도자가 될 수가 없어요. ผู้นำที่ไม่รู้จักว่าตัวเองเป็นใครไม่สามารถเป็นผู้นำได้ 지도자의 가장 첫 번째가 뭐냐? อย่างแรกเลยของผู้นำคืออะไร 내가 누군지 아는 겁니다. คือการที่รู้ว่าเขาเป็นใคร 세상에 성공한 사람들이 เราผู้คนที่ประสบความสำเร็จในโลก 지도자라고 하는 사람들이 เราผู้คนที่บอกว่าตัวเองเป็นผู้นำ 그 힘든 지도자가 되고 나서 หลังจากที่เขาเป็นผู้นำด้วยความยากลำบากแล้ว 그 힘든 성공을 하고 나서 เขาประสบความสำเร็จที่ผ่านความเหน็ดเหนื่อยมาแล้ว 왜 무너지느냐? แต่ทำไมยังล้มสลาย 결국은 내가 누군지 모르기 때문에 무너지는 거예요. เพราะว่าอะไรเพราะเขาล่มสลาย เพราะเขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร 시작을 모르고 했기 때문에 결국은 무너질 수밖에 없는 เพราะ 겁니다. ว่าเขาเริ่มต้นโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครท้ายที่สุดเขาก็ต้องล่มสลาย 저와 여러분들이 육신적으로는 좀 부족할 것 같지만 ในเนื้อหนังเราอาจจะขาดสนก็ได้ 이 시대에 이 세상에 여러분들 지도자가 되셔야 แต่ 돼요. ในยุคนี้ในโลกใบนี้เราต้องเป็นผู้นำครับ 우리 아이들을 이 시대의 지도자로 키워야 และ 돼요. เราต้องเลี้ยงดูให้ลูกของเรานั้นเป็นผู้นำในยุคสมัยนี้ 그게 저와 여러분들의 และ 사명입니다. นั่นคือหน้าที่ของทุกท่านและ 그래서 뭐 하느냐? เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไร 그들을 통해서 하나님이 원하시는 774, 237을 하는 โดย 거예요. ผ่านพวกเขาจะทำ774และ237ที่พระเจ้าทรงต้องการ 우리는 너무도 분명하고 확실한 목표가 เรา 있습니다. มีเป้าหมายที่ชัดเจน 그 목표를 가지고 우리가 시작하는 และ 거예요. เรามีเป้าหมายแล้วเราต้องเริ่มต้น 하나님이 주신 응답
곧 사무엘의 이름이 하나님이 주신 응답입니다. เพราะฉะนั้นซามูเอลเป็นคำตอบที่พระเจ้าทรงประทานให้ 그 사무엘에게 주셨던 그 응답을 오늘 저와 여러분들에게 하나님이 주시겠다는 และ 거예요. คำตอบที่พระเจ้าทรงมอบให้กับซามูเอลนั้นในวันนี้พระเจ้ากำลังตรัสแก่เราว่าพระองค์จะทรงมอบให้แก่เราด้วย 사무엘이 그 응답을 믿음으로 받은 것처럼 และเหมือนกับที่ซามูเอลรับพระวจนะนี้ด้วยความเชื่อ 저와 여러분들이 다른 자격으로 받는 것이 아니라 믿음으로 받는 ขอ 겁니다. ให้เราจะไม่ได้รับสิ่งนี้ด้วยสิ่งอื่น แต่ขอให้เรารับสิ่งนี้ด้วยความเชื่อครับ 또 그 사실의 증인이 되는 겁니다. และขอให้เราเป็นพยานในความจริงในเรื่องนี้ 듣고 끝나는 말씀이 아니라 ขอให้ไม่ใช่พระวจนะที่ฟังแล้วจบไป 이 시대를 보고 แต่ขอให้เรามองเห็นยุคสมัยนี้ 하나님을 모르는 사람들이 99%가 넘는 이 세상 가운데 และโลกใบนี้ที่ 99% ไม่รู้จักพระเจ้า 먼저 우리로 하여금 하나님을 알게 하신 이유가 뭐냐 เหตุผ 이겁니다. ลที่พระเจ้าให้เรารู้จักพระเจ้าก่อนคืออะไร 그 이유를 안 되면 และถ้าเรารู้เหตุผลนั้นแล้ว 저와 여러분들은 เราทุกคน 이 시대에 반드시 사무엘과 같은 그 신분을 확인해야 되고 그 사명을 감당해야 เรา 됩니다. ต้องยืนยันตัวตนเหมือนดั่งซามูเอลและยืนยันในหน้าที่ที่พระเจ้าทรงมอบให้ 실제적인 응답의 주인공들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะเป็นพยานในพระพรเหล่านี้ 하나님 ขอ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 사무엘이 체험한 그 체험이 우리의 체험이 되게 하여 ขอ 주옵소서. ให้สิ่งที่ซามูเอลมีประสบการณ์นั้นจะกลายเป็นประสบการณ์ของเรา 하나님은 우리에게 사무엘보다 더 큰 믿음을 원하심을 깨닫게 하여 ขอให้เราตระหนั 주옵소서. กจริงๆว่าพระเจ้าทรงต้องการความเชื่อที่ยิ่งใหญ่กว่าซามูเอล 저 믿음이 세상을 이긴다는 이 사실에 증인된 자들이 되게 하여 และขอ 주옵소서. ให้พระเจ้าจะอวยพรพวกเขาที่พวกเขาจะเป็นพยานที่ความเชื่อได้เอาชนะโลก 예수 그리스도 이름으로 อธิษฐาน 기도드립니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน